ไหนจะคนสวย Freaking good business, you know? Obviously. Yes, too. banana chocolate Yeah, banana, no chocolate. No chocolate. Just banana. Nothing else. It's like pancake, you know? Yeah. Like we're just a pumpkin. With a Yeah. little sugar, you know? No more together. Yeah. Yes. ทำให้คนสวยล้มเสียเลยนะ ฮะ คนสวยล้มเสียเลยใช่ไหม 那个是谁？ คนเยอะไหมทางโน้น Not yours, you know? 咸的， No soy, but it's different, you know? 那是酱油。 Different flavor, you know? Yes. 60吗？ Mm-hmm. 什么？是60吗？ I don't know that one much. 但我觉得刚才那人叠了2个，然后给他了100，他给了120。 Oh, 对，好吧。那个 maybe ธนบอลไม่ได้ขับรถ ไม่ได้ค่ะทำงานอยู่ก็ แล้วรถเขาที่ใช้ แล้วก็ฟ้าวิ่ง ฟ้าเร่งไงแล้วอีกคันนึงอ่ะ 49 มี ลุงบอลวิ่งอีก อ๋ คั อน มีบอลมีคันนึงคนละคันกัน มีคนด้วยเนาะ อืม มี3 คนไม่ใช่เหรอพี่น้องมีลุงบอลมีพ่อแล้วใครคนหนึ่งนะ ลุงบอลอาเบน เบนซ์ใช่ปะ ที่มาจากเล ที่เขาไปก่อนเขาเปิดร้านขายผ้าอยู่ ใช่ เรือพีอะชื่อเบนซ์ใช่ปะ ใช่ จำชื่อเขาไม่ได้ไงเขา เขาไปกลับมากับรถ ทำแฟนเอาอะไรที่บ้านหมดเลยเพราะว่าไปกลับเขาเลยอย่างงี้ไม่เขาไม่ได้นอนที่พีที่เกาะใช่ไหม เขาไม่ได้นอนที่เกาะเขานอนที่เพแต่ถ้าวันไหนกลับไม่ทันเขาก็นอนบ้านที่เพที่เกาะที่เกาะ แต่ว่าเขาวิ่งไปกับไม่ได้วิ่งรถดึกนะว่าอยู่ไม่ค่อยเห็นเขาวิ่งตอนกลางคืนไง ถ้าเขาไม่ได้วิ่งกลางคืนถ้าคนเยอะเขาก็ฝากลุงสิงห์วิ่ง มีกลางคืนก็เขาก็วิ่งกันหลายคนก็ไม่ค่อยได้หรอกเนาะ 行。 แต่ว่า Public area. แล้วตอนนี้พ่อยังวิ่งอยู่ไหมรถอ่ะ วิ่งอยู่อะพ่อหนูใช่ไหมวิ่งเบอร์ 49